สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Mastercraft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการถักที่ครอบเกียร์รถยนต์นะคะแบบนี้ค่ะโดยแพทเทิร์นนะคะเราจะต่อยอดจากแพทเทิร์นของเคสยาดมหงส์ไทยนะคะที่เราถักเป็นรูปหมวกแคปสองสีนะคะเพื่อนๆคงจำได้นะคะเราก็จะถักต่อมานะคะให้เป็นที่ครอบเกียร์แล้วก็มีสายสำหรับรูดให้กระชับกับเกียร์ตัวเกียร์รถยนต์นะคะแบบนี้ค่ะวัสดุที่ใช้นะคะก็จะมีค่ะไม้พรมนะคะ2สีนะคะเป็นชุดกันนะคะเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะเป็นไหมพรม4 พายนะคะแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เข็มโครเชต์ค่ะใช้ของทิวลิปนะคะเบอร์1นะคะหรือ 1.6 mm ค่ะแล้วก็กรรไกรนะคะอุปกรณ์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถที่จะผลิตผลงานได้อีก1ชิ้นงานแล้วค่ะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักนิดนึงค่ะขอกำลังใจนะคะจากเพื่อนๆในการทำคลิปหน้านะคะโดยการกด Subscribe นะคะจากเพื่อนๆนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะในการทำคลิปต่อไปค่ะหากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันได้เลยค่ะขั้นตอนที่1นะคะเราจะถักที่ตัวของที่ครอบก่อนนะคะคือส่วนตรงนี้นะคะให้เตรียมไหม2 สีค่ะเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะให้ต่างกันแบบนี้นะคะเราจะใช้สีไหนก็ได้นะคะในการขึ้นต้นนะคะให้เราเริ่มคล้องไหมเป็นวงกลมก่อนค่ะค่ะจากนั้นเราทำโซ่3นะคะเราได้1แล้ว2 3ค่ะเราจะถัก12พอ1คอหรือ12Fนะคะลงไปในห่วงนะคะโดยเราจะถักสลับสีกันนะคะระหว่างสีอ่อนกับสีแก่นะคะอยู่ที่สีละ 2F หรือสีละ2พอ1คอค่ะเริ่มต้นนะคะใช้สีเขียวอ่อนก่อนค่ะทำ F ที่1แล้วก็ F ที่2เราปลด2ห่วงแรกนะคะจะเหลืออยู่2ห่วงบนเข็มนะคะให้เราเปลี่ยนไหมเลยค่ะเป็นสีเข้มนะคะเหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงบนเข็มนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ F ที่3ค่ะพันหัวเข็มนะคะแล้วก็รวบทั้ง3เส้นนะคะเก็บพร้อมกันเลยนะคะ F ที่4 F ที่5ค่ะเหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะเราเปลี่ยนสีค่ะมาเป็นสีอ่อนนะคะเกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงค่ะทำ F ที่6แล้วก็ F ที่7ค่ะให้เหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะแล้วก็หยิบไหมสีเข้มขึ้นมาค่ะเปลี่ยนสีเกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงนะคะ8แล้วก็9ค่ะสีเขียวค่ะ10
อันนี้คือหลักที่9นะคะแล้วก็10ค่ะเปลี่ยนสีค่ะสีเข้มค่ะแล้วก็หลักที่11ก็12ค่ะเหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะดึงนะคะปลายไหมที่เราขึ้นห่วงไว้นะคะให้แน่นค่ะแล้วเราก็เปลี่ยนสีนะคะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะเราจะจบแถวที่1นะคะด้วยการทำ C นะคะที่หลักโซ่ที่เราขึ้นต้นไว้ตรงนี้3เส้นนะคะปลายไหมทั้ง3เส้นเราเก็บไปพร้อมกันนะคะทำ C แล้วก็ขึ้นโซ่3ในแถวที่2นะคะแถวที่1เราก็ได้งานเป็นแบบนี้ค่ะจะได้แถบสีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ค่ะจากนั้นนะคะแถวที่2นะคะเราก็จะถักตามสีของแถบที่เราขึ้นไว้เลยนะคะให้เราทำ V นะคะหรือทำ F 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะทุกหลักเลยนะคะทำ FV ค่ะได้1แล้วค่ะต่อไปหลักเดิมนะคะค่ะ V ที่2นะคะใน2ห่วงสุดท้ายบนเข็มนะคะเราเหลือไว้ค่ะจากนั้นนะคะเราหยิบไหมสีเข้มขึ้นมานะคะค่ะระหว่างนี้ถ้าปลายไหมเหลือเพื่อนๆอยากจะตัดปลายไหมก็ตัดได้นะคะที่เราขึ้นไว้แต่ไหมที่อยู่ในกลุ่มนะคะเราไม่ต้องตัดนะคะเราจะเก็บไปพร้อมกันเลยจากนั้นนะคะเราก็เอาไหมสีเขียวเข้มนะคะเกี่ยวปลด2ห่วงบนเข็มนะคะค่ะแล้วเราก็ถัก V ในหลักถัดไปนะคะ2ครั้งได้1แล้วค่ะค่ะ V ชุดที่2นะคะให้เหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะจากนั้นเราเปลี่ยนสีใหม่นะคะเป็นเขียวอ่อนค่ะปลด2ห่วงบนเข็มนะคะแล้วก็ทำ V 2ชุดต่อไปเลยค่ะ1ชุดชุดที่2นะคะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มค่ะจากนั้นเราก็ทำ2 V นะคะลงไปค่ะ1ชุดค่ะชุดที่2เปลี่ยนสีค่ะทำ2 V ค่ะได้1ชุดชุดที่2นะคะเปลี่ยนสีค่ะ2 V ค่ะ
V หลักที่2นะคะเราก็เหลือ2ห่วงบนเข็มค่ะแล้วก็เปลี่ยนสีไหมนะคะเกี่ยวไหมปลด2ห่วงบนเข็มค่ะแถวที่2นะคะเราถักครบทุกหลักแล้วนะคะเราก็จบแถวด้วย C นะคะหลักที่เราเริ่มต้นโซ่เอาไว้นะคะก็ขึ้นโซ่3ค่ะค่ะแถวที่2ได้งานเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะแถวที่3นะคะเราจะทำ F แล้วก็ V นะคะถักสลับกันนะคะ F V ก็ F V ระหว่างนี้เราเก็บไหมของอีกสีหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ไปพร้อมกันเลยนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราก็เปลี่ยนสีค่ะแล้วเราก็ถักต่อไปเลยนะคะตามแพทเทิร์นนะคะ FV นะคะ F V F V หลักสุดท้ายเราจะเหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ F V F ก็ V เราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะหลักสุดท้ายนะคะของแถวที่3นะคะเราก็เปลี่ยนสีไหมค่ะแล้วก็มาจบแถวนะคะด้วยสีที่หลักโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะแล้วก็เก็บปลายไหมด้วยค่ะโซ่3ค่ะในแถวที่4นะคะเราจะทำ2 F แล้วก็ V ค่ะ1 2 V แล้วก็1 2 V ค่ะหลักสุดท้ายนะคะให้เราเหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะเพื่อที่เราจะเปลี่ยนสีค่ะค่ะแล้วก็ทำตามแพทเทิร์นเลยนะคะก็คือ2 F แล้วก็ V ค่ะ1 2 V
1 2 V ค่ะเปลี่ยนสีค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะจนจบแถวเลยนะคะค่ะได้ 2F แล้วค่ะเราจะถักวนไปนะคะจนถึงหลักสุดท้ายกันเลยนะคะแถวที่4นะคะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะของแถวค่ะเราจะเปลี่ยนสีไหมค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจบแถวด้วย C หรือลอหอนะคะที่หลักโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะแล้วก็เก็บไปใหม่ไปด้วยค่ะค่ะโซ่3ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่5ถึงแถวที่13เลยนะคะเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะตั้งแต่แถวที่5ถึงแถวที่13นะคะก็คือทำ F ทุกหลักเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีไหมไปด้วยนะคะตามแถบของสีนะคะจะได้ทั้งหมด 48F นะคะหรือ 48 หลักค่ะในหลักของสีนะคะที่เราจะทำการเปลี่ยนนะคะจะได้แถบสีละ2 4 6 8 หลักนะคะ8 8 8นะคะจนจบแถวค่ะ2 3 4 5 6 7 8ค่ะเปลี่ยนสีค่ะแล้วก็ถักไปนะคะสีละ8หลักค่ะให้ทำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะจนถึงแถวที่13เลยค่ะค่ะแถวที่13นะคะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจะได้หลักทั้งหมด48หลักนะคะตั้งแต่แถวที่5จนถึงแถวที่13เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะให้เราเกี่ยวผ่าน2ห่วงวนเข็มค่ะจากนั้นเราจะจบแถวที่13ด้วย C นะคะเก็บปลายไหมด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะค่ะต่อไปนะคะแถวที่14นะคะจะเป็นแถวที่เราจะทำในส่วนของระบายนะคะของตัวครอบเกียร์นะคะจะเป็นส่วนของระบายนะคะจะมีทั้งหมด2ชั้นค่ะ1แล้วก็2แบบนี้นะคะเราจะทำชั้นที่1ก่อนนะคะค่ะให้เราทำ FV นะคะหรือพอ1คอ2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะทุกหลักเลยนะคะจนจบแถวค่ะเราจะได้ FV นะคะหรือพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะจำนวนทั้งหมด48ชุดนะคะได้หลักที่เพิ่มขึ้นมาในแถวนี้นะคะเป็น96หลักค่ะแต่ว่านะคะให้เพื่อนๆสังเกตค่ะหลักที่เราจะใช้นะคะเราจะเห็นเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะหลักด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ค่ะหลักด้านหน้านะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เวลาเราใช้งานนะคะในแถวที่14นะคะเราจะใช้หลักนะคะจิ้มที่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะเส้นเดียวด้านหน้าแบบนี้ค่ะเก็บไหมไปด้วยนะคะไหมสีเข้มที่เรายังไม่ได้ใช้ค่ะเก็บไปพร้อมกันทำวีนะคะค่ะทุกหลักเลยนะคะเราจะทำ V หรือพอ1คอ2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันทุกหลักเลยค่ะเราถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถบสีเขียวอ่อนแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนสีไหมค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะก็คือ2 V นะคะหรือพอ1ขอ2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะให้เกี่ยวไหมที่1เส้นนะคะให้จิ้มไปที่หลัก1เส้นค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักนะคะต่อไปจนจบแถวนะคะมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่14เลยค่ะด้านในของแถวที่14จะเห็นเป็นแนวหลักแบบนี้นะคะจะเหลือหลักที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแถวที่14ที่หลักสุดท้ายกันค่ะเราถักแถวที่14นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจะเหลือ2ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะให้เราเปลี่ยนสีไหมค่ะเกี่ยวไหมผ่านทั้ง2ห่วงบนเข็มเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะจบแถวด้วย C นะคะที่หลักที่เราขึ้นโซ่3เอาไว้ค่ะให้เราเก็บไหมที่สีที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่15นะคะแถวที่15นะคะอยากให้เพื่อนๆหมุนงานกลับมาแบบนี้ค่ะเราจะเห็นโซ่ที่เราขึ้นหลักของแถวที่14เอาไว้นะคะแบบนี้นะคะเราจะทำการรอหอหรือ C นะคะตรงหลักโซ่นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นงานที่เป็นตัวระบายนะคะในชั้นที่2นะคะอันนี้จะเป็นชั้นที่1อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะในตัวระบายชั้นที่2นะคะเราจะถักทั้งหมด2ชั้นค่ะก็คือแถวที่15และแถวที่16นะคะแต่เราจะใช้หลักนะคะร่วมกันกับแถวที่14นะคะก็คือใช้หลักในแถวที่13ตรงนี้ค่ะจะเป็นหลักของแถวที่13นะคะที่เราเหลือห่วงหลักที่เป็นด้านนอกเอาไว้นะคะแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด4ละ8หลักค่ะให้เรานะคะทำ C หรือรอหอค่ะหลักที่เป็นโซ่3ที่เราขึ้นแถวที่14เอาไว้นะคะแบบนี้
เกี่ยวไหมผ่านมาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยนะคะต่อไปทำ C อีก1หลักค่ะตรงหลักที่เป็นโซ่1ที่เราเริ่มต้นโซ่3ของแถวที่14เอาไว้นะคะเราจะใช้หลักที่เป็นโซ่1นะคะทำ C หรือรอหอค่ะแบบนี้ค่ะเราก็ได้จุดเริ่มต้นนะคะของแถวที่15แล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะให้เราทำโซ่2เพื่อขึ้นแถวค่ะแถวที่15นะคะเราจะถักทีนะคะหรือครึ่งพอ1คอนะคะ2ครั้งลงไปในหลักนะคะให้เพื่อนๆมองนะคะตรงนี้นะคะจะเห็นหลักที่เราเหลือเอาไว้นะคะที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะทั้งหมด8หลัก1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะในแต่ละแถบสีนะคะจะเหลือทั้งหมด8หลักนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นหลักที่เราใช้ในการขึ้นแถวที่15นะคะทำที2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะเก็บไหมสีเข้มที่เรายังไม่ได้ใช้ไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะทีคือการพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็พันหัวเข็มปลด3ห่วงบนเข็มเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยค่ะก็คือถักทีนะคะ2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะแล้วก็พอมาถึงแถบที่เราจะต้องเปลี่ยนสีไหมนะคะเราก็ดำเนินการเปลี่ยนสีไหมได้เหมือนปกติที่เราได้ทำมานะคะเลยนะคะตรงหลักนี้นะคะเราก็จะทำการเปลี่ยนสีไหมนะคะเป็นสีเข้มค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในแถวที่15นะคะที่หลักสุดท้ายและเราจบงานพร้อมกันค่ะแถวที่15นะคะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้เราเปลี่ยนสีไหมนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด3ห่วงสุดท้ายเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะจบแถวที่15นะคะด้วย C หรือรอหอตรงโซ่3ที่เราขึ้นงานไว้นะคะตรงนี้ให้เราเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะปลายไหมสีเข้มที่เรายังไม่ได้ใช้ค่ะเก็บไปพร้อมกันค่ะแถวที่16ค่ะเราขึ้นโซ่3นะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ FV นะคะหรือพอ1คอ2ครั้งค่ะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะเราจะได้หลักนะคะทั้งหมด192หลักค่ะแล้วเราก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะที่สีที่เราไม่ได้ใช้ค่ะแบบนี้นะคะได้ V แล้วค่ะหลักถัดไปก็พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะหรือ FV นะคะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะเราจะถักวนมานะคะจนถึงหลักสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จบแถวด้วย C ที่โซ่3ที่เราเริ่มต้นนะคะในระหว่างแถบสีเราก็เปลี่ยนสีไหมตามปกตินะคะแล้วก็โซ่1จบงานได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราถักแถวที่16นะคะมาจนจบแถวแล้วค่ะแล้วเราก็เก็บปลายไหมแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะถักในส่วนของสายนะคะสายแล้วก็สำหรับรูดค่ะแล้วก็ถักตัวปอมๆนะคะแบบนี้ค่ะให้เราเตรียมไหมขึ้นมานะคะ2สีแล้วก็เอาปลายมาคู่กันแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นปมแบบเงื่อนกระตุกนะคะเอาไว้นิดนึงค่ะ
เพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะดึงปมตรงนี้ออกได้ในภายหลังนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะให้เราเหลือปลายเอาไว้สักนิดนึงนะคะ เอาไว้สำหรับผูกติดกับตัวปอมๆนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นนะคะเราหยิบสีไหมขึ้นมาสีหนึ่งนะคะ เราใช้สีเขียวอ่อนในการขึ้นไหมก็ได้ค่ะ ใช้เข็มเบอร์เดิมเลยนะคะ เราขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะในปลายไหมทั้งสองเส้นเราจับให้มาเท่ากันนะคะค่ะแล้วเราเอาไหมที่เป็นสีเข้มนะคะมาวางพาดบนเข็มค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะลอดผ่าน2ห่วงค่ะแล้วก็เอาสีเข้มค่ะมาพาดบนเข็มค่ะเกี่ยวไหมลอด2ห่วงแบบนี้นะคะแบบนี้ค่ะเอาสีเข้มมาพาดบนเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมปลด2ห่วงค่ะเราจะเห็นเชือกที่เราถักนะคะเป็นลักษณะแบบนี้สีเขียวตรงนี้เขียวอ่อนนะคะคือด้านหน้าของโซ่นะคะด้านหน้าของเชือกที่เราถักไว้แล้วก็เดี๋ยวเราลองหมุนดูนะคะลักษณะของเชือกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็น2สีเดี๋ยวเราจะถักสายลูดนะคะตรงนี้ค่ะลักษณะแบบนี้ให้ยาวนะคะประมาณ55เซนถึง60เซนนะคะหรือยาวตามความต้องการของเพื่อนๆที่ชอบเลยค่ะว่าเราต้องการให้ลูกปอมๆของเรานะคะห้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะหลังจากที่เราได้ลูดตัวเชือกติดกับเกียร์รถแล้วนะคะมันจะมีชายเหลือนะคะเพื่อนๆก็วัดเอาความยาวตามต้องการนะคะของสายลูดค่ะที่เราจะถักนะคะเดี๋ยวพอเราถักได้ความต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการร้อยเชือกนะคะเข้ากับตัวเกียร์ที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอเราถักสายได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะหรือประมาณ55ถึง60เซนนะคะตรงนี้ค่ะเราก็จบงานได้เลยค่ะให้เราเกี่ยวไหมทั้ง2เส้นนะคะลอดห่วงได้เลยค่ะแล้วก็ดึงเชือกมานะคะให้ยาวประมาณที่เราเริ่มต้นไว้นะคะให้ยาวพอๆกันนะคะตัดไหมเพื่อที่จะใช้สำหรับมัดลูกปอมๆค่ะแล้วก็ปลายไหมที่เราเริ่มงานไว้นะคะตรงปมตรงนี้ค่ะเราดึงออกได้นะคะแล้วก็ตรงปลายไหมเชือกสีเขียวนะคะเราเอาเข็มค่ะเกี่ยวลอดผ่านหลักมา1หลักนะคะปลายไหมจะได้มีจุดขึ้นงานที่ใกล้เคียงกันค่ะแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำลูกปอมๆนะคะ แบบนี้นะคะจำนวน2ลูกค่ะ อุปกรณ์ที่จะมาช่วยนะคะในการทำลูกปอมๆนะคะ ก็มีนี่ค่ะช้อนส้อมนะคะ ให้เราหยิบไหมขึ้นมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาสีเขียวก่อนนะคะ สีเขียวอ่อนเอามาผูกติดกับซ่อมแบบนี้ค่ะทำปมเลยก็ได้นะคะหรือเพื่อนๆจะไม่ผูกติดก็ได้นะคะค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไหมนะคะวนรอบช้อนซ่อมนะคะให้ได้ประมาณ50รอบนะคะได้2รอบแล้วค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15พอได้ประมาณ15แล้วค่ะเราขึ้นแถวที่2วนทับขึ้นมา16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็วนขึ้นมาอีกนะคะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40วนขึ้นมาอีกค่ะ41 42 43 44 45 46 47 18 49 50ได้ประมาณ50รอบแล้วก็ตัดเลยค่ะจากนั้นนะคะเราเอาปลายเชือกนะคะที่เราเหลือเอาไว้นะคะตรงนี้มามัดจากนั้นนะคะเราก็ดึงไหมพรมออกจากช้อนซ่อมเลยนะคะแล้วก็มัด1ทบนะคะดึงให้แน่นค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมัดอีกทบหนึ่งนะคะทีนี้เรามัดเป็นเงื่อนตายนะคะมัดให้แน่นเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องตัดค่ะใช้กรรไกรนะคะตัดตรงลูกปอมๆนะคะที่เป็นรอยทบนะคะตัดออกทั้งหมดค่ะแล้วเราก็
ทำแบบนี้นะคะ เราจะตัดแต่งนะคะลูกปอมๆให้เป็นทรงกลมนะคะอันไหนที่มันเกินมาเราก็แต่งนิดนึงนะคะพอเราแต่งได้ที่แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเล็มกันอีกรอบหนึ่งนะคะตัดออกไปเลยค่ะปลายที่เราไม่ใช้ก่อนที่เราจะทำปอมๆลูกที่สองนะคะเราจะต้องมาร้อยสายเข้ากับตัวเกียร์ที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราหาจุดกึ่งกลางค่ะเริ่มจากตะเข็บนะคะที่เป็นรอยต่อระหว่างแถวนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็มาดูกึ่งกลางนะคะคือตรงนี้นะคะเราจะให้สายนะคะอยู่ห่างกัน2หลักนะคะ2หลักเว้น2หลักค่ะเริ่มหลักแรกมาทางแถบสีเขียวเข้มก่อนนะคะให้เราเอาเข็มจิ้มแบบนี้เลยค่ะรูดแบบนี้นะคะแล้วก็2หลักเว้น2หลักค่ะเรายังไม่ต้องรูดแน่นก็ได้นะคะเดี๋ยวเราหากึ่งกลางของทั้ง2เส้นให้เหลือเท่าๆกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดระเบียบไม่ให้เส้นสายมันบิดนะคะค่ะพอเราร้อยมาถึงตรงแนวตะเข็บแล้วนะคะเราจะเหลืออยู่1หลักค่ะคือหลักที่เป็นโซ่3ที่เราขึ้นไว้นะคะตรงนี้เราจะใช้แค่หลักเดียวค่ะแล้วเราก็มาที่แถบสีต่อไปเลยนะคะก็2หลักเว้น2หลักเหมือนกันค่ะแล้วก็เกี่ยวมานะคะจนสุดตรงด้านนี้เลยนะคะค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มาจัดตัวเชือกนะคะไม่ให้มันบิดนะคะ
แล้วก็ให้เหลือปลายไหมปลายเชือกทั้งสองเส้นนะคะเท่าๆกันนะคะเมื่อเราจัดสายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปอมๆอีกข้างหนึ่งค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามามัดติดกับปลายเชือกที่เหลือนะคะ เราก็ทำปอมๆร้อยที่ปลายเชือกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้งานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ได้ที่ครอบเกียร์รถยนต์นะคะน่ารักแบบนี้เอาไว้ใช้งานแล้วค่ะ หลากสีนะคะตามแต่สีที่เพื่อนๆต้องการใช้เลยค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ อยากจะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยค่ะที่แวะเข้ามาชมคลิปของทางช่อง Master Craft ฝีมือแม่นะคะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะคะที่กด Subscribe เข้ามาให้กับทางช่องนะคะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะทุกคอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะที่เพื่อนๆได้ส่งเข้ามาให้กับทางช่องค่ะท้ายคลิปนี้นะคะเราสวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ